สำนักงานประกันสังคมและธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอสนะครับได้ร่วมกันจัดทำโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนพศ 2567 กรอบวงเงินสินเชื่อ 10,000 ล้านบาทครับและเปิดให้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผลปรากฏว่าขณะนี้มีผู้ที่สนใจลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใกล้เต็มวงเงินแล้วและวันนี้ครับเป็นวันแรกที่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33, 39 และ 40 นำเอกสารมายื่นขอสินเชื่อตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ณธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศครับทำให้บรรยากาศที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มคึกคักครับเพราะมีผู้ประกันตนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าบริเวณนี้นะครับนำเอกสารมายื่นขอสินเชื่อจำนวนมากครับสำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนนะครับวัตถุประสงค์คือให้กู้เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารห้องชุดปลูกสร้างอาคารและซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารในอัตราดอกเบี้ยต่ำร้อยละ 1.59 คงที่5ปีแรกครับวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน2 ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับหากเทียบกับธนาคารอื่นๆที่มีการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยอาทิธนาคารออมสินดอกเบี้ยต่ำเฉลี่ย3ปีนะครับร้อยละ 2.95 ธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับดอกเบี้ยต่ำสูงสุดเฉลี่ย3ปีร้อยละ 3.30 วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 85-100% ตามราคาประเมินนะครับและธนาคารกรุงไทยดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย3ปีร้อยละ 3.33 วงเงินกู้สูงสุด 100% ของราคาประเมินเป็นต้นครับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 คนนี้ระบุนะครับว่าวางแผนที่จะกู้บ้านไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วโดยสอบถามสถาบันการเงินต่างๆแต่ต้องยอมรับนะครับว่าดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะสูงพอมาเจอโครงการนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับบ้านหลังแรกก็คือยังไม่เคยมีบ้านมาก่อนแล้วก็เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็คือดอกเบี้ยบ้านก็คือค่อนข้างแพงนะคะตามธนาคารถึงจะไม่ใช่ธนาคารแบบว่าเอกชนก็ยังถือว่าแพงอยู่แต่ว่าพอมีโครงการนี้ค่ะก็คือของประกันสังคมกับทอสที่ร่วมมือกันนะคะก็คือว่าช่วยสำหรับคนที่อยากมีบ้านจริงๆอะค่ะใช่ให้แบบว่าให้มีบ้านหลังแรกก็คือได้ในผ่อนได้ในราคาที่แบบว่าดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยถูกมากๆแล้วก็เป็นระยะเวลาแบบที่ค่อนข้างแบบโอเคค่ะก็คือ5 ปีแบบว่าอัตราดอกเบี้ยเดียวเลยเช่นเดียวกับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 คนนี้ที่ยอมรับนะครับว่าโครงการนี้ตอบโจทย์ผู้มีรายได้น้อยและผู้มีรายได้ปานกลางนะครับที่ต้องการมีบ้านแต่จำนวนสิทธิ์ที่ได้ในโครงการค่อนข้างน้อยหากรัฐบาลเห็นความสำคัญก็อยากให้ต่อยอดหรือเพิ่มวงเงินครับส่วนตัวผมว่าก็ค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมว่าผู้ประกันตนมาตรา 33หรือว่ามาตราอื่นเนี่ยค่อนข้างที่เยอะของในประเทศไทยเพราะว่าถ้าเกิดมีโครงการดีๆอย่างนี้ก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับขยายตัวสิทธิ์ตรงนี้ออกไปอีกนะครับไม่ใช่ขยายสิทธิ์เขาเรียกว่าขยายจำนวนคนให้ได้มากขึ้นกว่านี้ครับพูดถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยเลยมีผลต่อการดำรงชีวิตของผมมากน้อยแค่ไหนครับเราต้องผ่อนอะไรทุกอย่างถ้าในปัจจุบันค่อนข้างเยอะเลยครับมากเลยนะครับด้วยเศรษฐกิจด้วยดอกเบี้ยเลยอะไรเงี้ยครับตัวดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะมีผลกับเงินเดือนมีผลกับการวางแผนในการเงินค่อนข้างสูงครับด้านกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอสย้ำนะครับว่าโครงการนี้อัตราดอกเบี้ยถูกมากและผ่อนต่อเดือนละไม่กี่พันบาทเท่านั้นครับซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้คนมีบ้านได้ง่ายขึ้นโดยโครงการนี้สำนักงานประกันสังคมสนับสนุนเงินกู้เบื้องต้นนะครับ2 ล้านบาทต่อ1สิทธิ์แต่หากอยากกู้บ้านในราคา3 ล้านบาทก็สามารถยื่นขอสินเชื่อจากทอสได้อีก1 ล้านบาทโดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำครับจริงๆเงื่อนไขก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วก็สามารถสนับสนุนผู้ประกันตนได้อย่างดีครับอย่างเช่นสปส.เนี่ยสนับสนุนเงินกู้เบื้องต้น2 ล้านแต่สมมติว่าถ้าเกิดท่านผู้ประกันตนเนี่ยอยากซื้อบ้านราคา3 ล้านนะครับก็2 ล้านแรกก็เสียดอกเบี้ย 1.59% ตามโครงการส่วนที่เหลืออีก1 ล้านท่านก็สามารถเลือกโครงการสินเชื่อราคาถูกของอาคารสงเคราะห์ได้อีกอย่างเช่นดอกเบี้ยโครงการบ้านอาคารสงเคราะห์ฉลองสถาปนา71 ปีซึ่งดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.71% นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถเลือกอันนั้นในส่วนที่อีกล้านที่เหลือได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ท่านสามารถที่จะเลือกและมีความคล่องตัวในการที่จะกู้มาได้มากขึ้น
ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์รายงานดัชนีราคาบ้านจัดสรรใหม่และห้องชุดใหม่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไตรมาส 3 ปี 2567 พบว่ายังมีทิศทางการปรับเพิ่มขึ้นตามต้นทุนนะครับเช่นราคาที่ดินการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและราคาน้ำมันครับโดยดัชนีราคาค่าก่อสร้างบ้านมาตรฐานขยับเพิ่มขึ้น3.9 สะท้อนแนวโน้มบ้านจัดสรรและห้องชุดใหม่ในปี 2568 มีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ในช่วงที่เหลือของปี 2567 เป็นโอกาสทองของคนซื้อบ้านเพราะยังมีที่อยู่อาศัยในราคาต้นทุนเดิมให้เลือกซื้อนะครับและยังได้รับสิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาลในการลดค่าธรรมเนียมการโอนและค่าจดจำนองรวมถึงอัตราดอกเบี้ยต่ำจากทอส.ด้วยครับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่ได้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 2567 ตอนนี้เริ่มทยอยนำเอกสารมายื่นขอสินเชื่อครับตามที่กำหนดระยะเวลาให้ลงทะเบียนไว้นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อส่งผลให้บรรยากาศที่ธนาคารสำนักงานใหญ่ตลอดทั้งวันครับคึกคักเป็นอย่างมากโครงการนี้มีกรอบวงเงิน 10,000 ล้านบาทนะครับซึ่งผู้กู้ซื้อที่อยู่อาศัยจะได้รับอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 1.59 คงที่ 5 ปีแรกครับวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับซึ่งดอกเบี้ยในอัตรานี้ถือว่าเป็นดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับถ้าเทียบกับธนาคารอื่นๆที่มีการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยเช่นธนาคารออมสินตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย 3 ปีร้อยละ 2.95 ครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย 3 ปีร้อยละ 3.30 นะครับวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 85-100% ของราคาประเมินส่วนธนาคารกรุงไทยดอกเบี้ยต่ำสุดเฉลี่ย 3 ปีอยู่ที่ร้อยละ 3.33 วงเงินกู้สูงสุด 100% ของราคาประเมินเป็นต้นครับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 คนนี้ค่ะบอกว่าวางแผนซื้อบ้านไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยศึกษาอัตราดอกเบี้ยจากสถาบันการเงินต่างๆก็พบว่าเฉลี่ยขั้นต่ำร้อยละ 3ดังนั้นต้องวางแผนเรื่องการเงินอย่างรัดกุมพอทราบข่าวว่ามีโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 1.59 ก็บอกว่าตอบโจทย์คนที่อยากมีบ้านในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันแต่เพราะว่าถ้าเทียบดอกเบี้ยของสถาบันการเงินอื่นๆก็พบว่าถ้าต้องยื่นกู้วงเงิน2 ล้านบาทอันนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ 3กำหนดระยะเวลาผ่อนนาน10 ปีก็อาจจะต้องชำระค่างวดตามดอกเบี้ยเดือนละ 16,000 บาทแต่ถ้าเข้าโครงการนี้จ่ายดอกเบี้ยร้อยละ 1.59 ก็จะผ่อนเพียง 10,000 บาทหรือว่าต่ำกว่านั้นแต่ว่าใช้เวลาผ่อนนาน10 ปีเท่ากันค่ะจากการเปรียบเทียบของผมเนี่ยผมก็จะเก็บข้อมูลในอัตราดอกเบี้ยถ้าเป็นธนาคารอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นว่าการผ่อนเนี่ยมันค่อนข้างสูงอย่างของผมลองคำนวณดูก็คือถ้าผ่อนในเรทอัตราของดอกเบี้ยธนาคารอื่นๆเนี่ยต่อเดือนเนี่ยผมต้องผ่อนประมาณสัก 15,000 นะครับ10 ปีกว่าจะหมดนะครับถ้าเกิดเป็นอาคารสงเคราะห์เนี่ยผมผ่อนต่ำกว่านั้นนะประมาณ10,000เนี่ยผมก็อยู่ได้แล้วใน10 ปีเท่ากันก็จะเห็นว่ามันประหยัดในส่วนของดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายข้อดีของอาคารสงเคราะห์ด้วยตัวหนึ่งนะครับอย่างตัวที่2เองดอกเบี้ยมันฟิก5 ปีมันทำให้ผู้ประกันตนหรือคนที่กู้ซื้อบ้านเนี่ยมันประหยัดดอกเบี้ยถ้าเกิดมีเงินเหลือเนี่ยเราสามารถเอาไปโปะในส่วนของต้นตรงนี้ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเท่าที่เก็บข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบมากรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอส.บอกว่าเตรียมเปิดให้บริการในวันเสาร์ที่ 9 และอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะทุกสาขาทั่วประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกค่ะท่านสามารถที่จะเลือกซื้อบ้านในจังหวัดอะไรก็ได้นะครับที่ท่านคิดว่าเหมาะสมบางท่านเนี่ยที่เท่าที่เราประเมินกันเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าท่านผู้ประกันตนหลายๆท่านเนี่ยมาประกันตนที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพจริงๆท่านอาจจะอยากซื้อบ้านให้พ่อแม่ที่บ้านเกิดแล้วท่านสะสมเงินไว้ก้อนหนึ่งก็สามารถที่จะซื้อบ้านที่จังหวัดบ้านเกิดได้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดที่ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องซื้อบ้านเฉพาะในส่วนที่พื้นที่ที่เป็นจังหวัดที่ท่านประกันตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คงช่วยให้ทุกท่านได้มีบ้านแล้วก็เหมาะสมกับความต้องการของท่านกรรมการผู้จัดการทอส.บอกว่าล่าสุดครับตอนนี้มีคนจองสิทธิ์ในระบบมากกว่า 110,000 รายนะครับ
จากที่ในโครงการกำหนดสิทธิ์เอาไว้แค่ 5,000 รายครับถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยถูกมากครับจากการรับฟังนโยบายของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าถ้ามีผู้ประกันตนยื่นขอสินเชื่อเต็มวงเงินในโครงการแล้วก็ยังมีความต้องการอีกจำนวนมากก็มีแนวโน้มที่จะพิจารณาเพิ่มวงเงินในโครงการต่อไปครับ